สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวนะคะกล่องสุ่มอาหารทะเลกันค่ะกล่องสุ่มนี้นะคะมีราคา 1,000 บาทนะคะเรามาดูกันนะคะว่าข้างในจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะต่อไปมีอะไรบ้างนะโอ้ยมีอะไรนะเปิดมาแล้วอะไรคะเนี่ยปูไลอีกตัวหนึ่งมาแล้วต่อไปเป็นน้ำจิ้มนะคะเขาแถมน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ด้วยว้าวกุ้งตัวใหญ่มากสดด้วยค่ะกุ้งมีหอยเชลล์มาอีกแล้วมีอะไรอีกหอยเชลล์ต่อไปก็จะเป็นกุ้งนะคะกุ้งตัวใหญ่มากเลยน่าทานมากต่อไปมีอะไรนะว้าวปลาหมึกค่ะปลาหมึก1 ตัวดูซิว่ามีอะไรอีกในรังนะคะตอนนี้ก็จะเหลือกุ้งซะส่วนใหญ่นะคะว้าวปลาหมึกตัวใหญ่ๆเลยค่ะทุกคนน่าจะหมดละโอเคเรามาดูกัน1 ลังของเราได้เท่านี้นะคะราคา 1,000 บาทนะคะรวมส่งก็200รวมทั้งหมดเป็น 1,200 บาทนะคะเดี๋ยวถ้าใครสนใจอยากจะสั่งก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจอาหารสดไว้